สวัสดีครับผมวันนี้เราไปเก็บตะไคร้มาครับผมโอ้ตะไคร้กระยุงขนาดได้ครับเจอพายุเข้าไปครับโอ้เบิ่งครับผมเจอพายุเข้าไปอันนี้แหละครับทุ่มที่ไปใส่มาครับผมปลาปากแหนมครับผมพอได้ตากแห้งแซ่บ